แซแล้วนะครับดูซิว่าก๋วยเตี๋ยวจะกล้าเดินเปล่ามาถ่ายให้ชอบมันชอบเนียนให้ไงก็เลยไม่อยากเอาปะล่ะถ้าเกิดก็ไม่เก๋อยากได้แบบไลฟ์โฟกัสได้เวลาถ่ายนางแบบก่อนได้ไงมาถ่ายไปแล้วถ่ายไปเยอะอยู่นะเดินไปก็เสียวไปโอ้โหน้ำขึ้นมาขนาดนี้เลยตอนที่น้ำท่วมเยอะนี่ก็จะเป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกแต่บางอันก็ไม่ใช่นะบางอันก็เพิ่งทำมาใหม่จริงๆคือจะบอกว่าเดินไปถ่ายไปแล้วก็เสี่ยวไปแล้วก็สะดุดน็อตไปพอหันมาอีกทีชวาบไหนลอยแบบไหนอ่ะลองดิถ้าลอยมันเป็นรอยแบบที่มันไม่ลอยอะเข้าใจปะเพราะว่าหนูในที่สุดก๋วยเตี๋ยวก็เดินสำเร็จนี่ค่ะกลับจะเดินยังไงนี้เพราะเราต้องเดินกลับที่เดิมป๊าอยู่ไหนเดี๋ยวป๊าก็มาป๊าก็เดินเที่ยวเล่นตรงนี้แหละนู่นไปสุดตรงนู้นละมั้งเราจะกลับไปทางเดิมแล้วก็มาดูซิว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่าริมทางรถไฟในกล้องยังไงทำไงอ่ะเด็กก็แค่ถ่ายให้หนูนั่นแหละกล้องในกล้องยังไงไม่คือเขาเวียนหัวไงก็เตี๋ยวเวียนหัวเวลาเดินแบบเดินเนี่ยเราบอกว่าให้เดินดูเท้าใช่ป่ะแม่เก๋บอกให้หนูเดินดูเท้าพอเดินดูเท้าแล้วมันก็ลอยเดินให้มันสบายที่สุดยาวหน่อยนะรอบนี้เตี๋ยวเปล่าเดี๋ยวล่วงเตี๋ยวเปล่าแม่เดี๋ยวล่วงหมายถึงโทรศัพท์อะไรยังไงบ้างทุกคนสวย fill my lungs with sweetness, and you fill my head with you.
Shall I write it in a letter? Shall I try to get it down? Or you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Can I be close to you? ก๋วยเตี๋ยวกินอิ่มแล้วหรอ ยัง ก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอิ่มก๋วยเตี๋ยวหรือยัง ไม่อิ่มก๋วยเตี๋ยวยังไม่อิ่มก๋วยเตี๋ยว Can I be close to you? Can I take you to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told? When the evening pulls the sun down and the day is almost through, oh, the whole world is sleeping, but my world is you. Can I be close to you? Can I be close to you? กำลังแต่งตัวอยู่กำลังเช็คทรงผมเช็คหน้าสวยแล้วมา